สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะเชื่อว่าหลายคนที่ติดตาม Instagram ของวิวนะคะก็จะพอรู้ว่าวิวไปเที่ยวประเทศอังกฤษมาค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะบอกเลยว่าพลาดมากอย่าลืมไปติดตามนะคะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะขึ้นชื่อว่าอังกฤษนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจะเป็นดินแดนในฝันของใครหลายๆคนที่เสพวัฒนธรรมตะวันตกมามากๆเหมือนกับวิวเป็นต้นนะคะดังนั้นอังกฤษก็เลยเป็นหนึ่งในประเทศในฝันที่วิวอยากจะไปท่องเที่ยวค่ะซึ่งการไปเที่ยวของวิวในครั้งนี้ก็ไม่ได้มีทัวร์หรือมีไกด์ที่จะจัดการอะไรให้ค่ะเรียกได้ว่าไปเที่ยวเองนั่นแหละค่ะหลายคนพอพูดว่าเป็นอังกฤษเป็นยุโรปอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเที่ยวยากหรือเปล่าอะไรยังไงจริงๆแล้วประเทศอังกฤษนะคะเป็นประเทศที่เที่ยวง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอังกฤษค่ะภาษาราชการเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเป็นหนึ่งในภาษาที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กพอไม่มีกำแพงภาษาเราสามารถพูดคุยกับผู้คนที่นั่นรู้เรื่องเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายไปหมดเลยค่ะไม่เหมือนเวลาเราไปเที่ยวประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเยอรมันฝรั่งเศสนู่นนี่นั่นที่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องมันก็จะมีความมึนๆงงๆนิดนึงนะคะการไปเที่ยวในประเทศที่เราก็เรียนภาษาของเขามาอยู่แล้วเนี่ยนะคะอาศัยแค่อย่างเดียวเลยจริงๆค่ะคือความกล้าที่จะถามความกล้าที่จะพูดความกล้าที่จะคุยค่ะซึ่งถ้าใครอยากรู้นะคะว่าวิวทำยังไงถึงจะมีความกล้าที่จะคุยกับชาวต่างชาติทำยังไงถึงจะไปเที่ยวได้โดยที่ไม่กลัวฝรั่งหรืออะไรยังไงก็รอดูตอนท้ายวิดีโอเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ตามไปดูก่อนดีกว่าว่าวิวจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างขอแอบบอกเลยนะคะว่าทริปนี้เป็นทริปติ่งๆทริปหนึ่งของวิวค่ะจะมีอะไรที่ทุกคนชอบซ่อนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะตามไปถึงอังกฤษใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้วิวนะคะ subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยค่ะที่มีคลิปวิดีโอใหม่โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปที่ประเทศอังกฤษกันเลยดีกว่าหลายคนเข้าใจว่าประเทศอังกฤษนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการนะคะแต่จริงๆแล้วเราต้องเรียกประเทศทั้งหมดนี้ว่าสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือภาษาอังกฤษเรียกว่า United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland หรือเรียกง่ายๆก็เรียกว่าสหราชอาณาจักรหรือว่า United Kingdom ที่เราเรียกว่า UK นั่นแหละค่ะภายในสหราชอาณาจักรนะคะก็ประกอบไปด้วย4ประเทศด้วยกันได้แก่ประเทศอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์และไอร์แลนด์เหนือค่ะดังนั้นทริปนี้วิวเดินทางไปถึงเวลส์ด้วยก็เลยไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่าเดินทางไปประเทศอังกฤษเท่านั้นสวัสดีค่ะวาร์ปมาแล้วตอนนี้จริงๆแล้ววิวอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าสหราชอาณาจักรนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะวิวจะมาเที่ยวเป็นโรดทริปค่ะคือขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆนั่นเองถามว่าท็อปิกคืออะไรบอกเลยว่าเป็นความติ่งส่วนตัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิวค่อนข้างจะชื่นชอบวัฒนธรรมอังกฤษใช่ไหมในทริปนี้ก็จะมีพาไปหลากหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเชอร์ล็อกโฮมบ้านเชคสเปียร์บ้านเกิดของวินสตันเชอร์ชิลล์แล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนอีกไปดูกันเลยค่ะที่เที่ยวแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือเบนแอมพาเลสหรือว่าวังเบนแอมนั่นเองค่ะแม้จะขึ้นชื่อว่าวังนะคะแต่ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่เดียวในประเทศอังกฤษค่ะที่นำหน้าว่าวังแต่ราชวงศ์อังกฤษไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะตัววังที่เป็นศิลปะแบบบาโรกแห่งนี้นะคะสร้างให้ในยุคแห่งมาบราค่ะเป็นของขวัญที่นำกองทัพอังกฤษรบชนะฝรั่งเศสและบาวาเรียนั่นเองที่สำคัญนะคะชื่อจริงของในยุคแห่งมาบราค่ะคือจอห์นเชอร์ชิลล์นั่นเองวังแห่งนี้เป็นบ้านประจำตระกูลเชอร์ชิลล์นะคะและเป็นสถานที่เกิดของวินสตันเชอร์ชิลล์นายกรัฐมนตรีอังกฤษที่มีชื่อเสียงนั่นเองค่ะใครที่เป็นติ่งซีรีส์ประวัติศาสตร์อังกฤษช่วงยุคควีนอลิซาเบธต้นๆอย่าง The Crown อย่างเงี้ยแน่นอนว่ารู้จักเชอร์ชิลล์กันดีนะคะนี่นะคะใครเป็นแฟนคลับเชอร์ชิลล์อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของวินสตันเชอร์ชิลล์ตอนเด็กๆนะเห็นนั่นไหมที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะคือ curls หรือว่าผมที่ม้วนเป็นหลอดๆของวินสตันเชอร์ชิลล์คือตอนเด็กๆอ่ะเชอร์ชิลล์ไม่ได้หัวล้านนะเชอร์ชิลล์ทรงผมทรงนี้นั่นคือเชอร์ชิลล์ตอนเด็กนอกจากตัวปราสาทแล้วนะคะที่นี่ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสวนนั่นเองสไตล์ยุโรปมากนะมันก็จะมีความเป็นเขาวงกตเล็กน้อยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ความติ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะแม้ว่าจะไม่ใช่แต่เราจะโมเมว่ามันใช่นะคือที่ปราสาทเบลแอมแห่งนี้นะคะมันมีเขาวงกตด้วยเป็นเขาวงกตต้นไม้เห็นข้างหลังนี่ไหมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจองได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วด้านหน้าเนี่ยมันมีป้ายบอกทางอยู่กับเราเลยนี่จะบอกว่าแค่มองก็มึนแล้วยังไม่ต้องเข้าไปเดินข้างในเลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันทุกคนช่วยด้วยจะบอกว่าเขาวงกตที่นี่มึนมากมึนถึงขั้นที่ต้องเปิด Google Map แล้วดูแบบ GPS ดูแล้วว่าแบบตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดสตรีทวิวดูแล้วเดินตามแผนที่แล้วอะหนักมากโอ้ยในที่สุดเราก็หาทางออกเจอแล้วใช้เวลาเดินในนี้นานกว่าเที่ยวปราสาทอีกพ้นจากข้าวเช้าเราก็ออกมาเที่ยวกันแล้วซึ่งตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในอังกฤษแล้วแต่เราอยู่ในเวลส์จะเห็นได้จากป้ายต่างๆที่มันเขียนอยู่มันไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันเขียนเป็นภาษาเวลส์แล้วค่อยมีแปลอังกฤษนะคะตอนนี้อยู่ในเมืองเฮแอดเวย์มันก็จะเป็นเมืองเล็กๆน่ารักเมืองหนึ่ง
จะบอกว่าเมืองเฮออนเวย์ที่เนี่ยเหมาะกับวิวมากๆเลยเพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็น the town of books นะคะคือเป็นเมืองแห่งหนังสือเลยเพราะว่าแค่เมืองเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยนะมีร้านหนังสือถึง20ร้านด้วยกันถามว่าเข้าร้านหนังสือแล้วโดนไหมโดน Marco Polo Travel นะคะถูกมาก160 บาทอุ้ยสวยด้วยดูดิความเก๋ของเมืองหนังสือแห่งนี้นะคือตรงนี้เลยเดินมาจากปราสาทใช่ปะที่กำแพงปราสาทเฮ้ยยังเป็นหนังสือเลยอะคือมันมีหนังสือให้เป็นของสาธารณะในเมืองใครอยากหยิบไปอ่านกี่เล่มกี่อะไรหยิบได้เลยอย่างที่บอกนะคะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองหนังสือใช่ไหมจะบอกว่าใครที่บ้านหนังสือนะมาที่นี่ตายแบบตายแน่นอนเพราะว่าแค่ร้านหนังสือร้านที่เมื่อกี้เข้าไปโชว์ให้ดูเนี่ยนะเป็นร้านหนังสือ3ชั้นมีถึงชั้นใต้ดินเลยนะแล้วหนังสือแบบเยอะมากสวยมากนะคะนอกจากร้านหนังสือเนี่ยสิ่งที่เราจะได้พบเจอทั่วไปก็คือร้านกาแฟที่มีไอติมแบบเต็มไปหมดทุกคนนั่งชิลอยู่ริมเมืองแล้วก็จะมีคนพาหมามาเดินเล่นเต็มไปหมดเลยใครชอบหนังสือชอบหมาชอบไอติมซึ่งนี่เป็นแบบทุกอย่างเลยก็จะบ้าตายในเมืองนี้นะสถานที่ถัดไปที่เราไปกันนะคะก็คือปราสาทคาเอนาวอนหรือว่าคาเอนาวอนแคสเซิลนั่นเองซึ่งปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1แห่งอังกฤษนะสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมเวลส์หลังจากที่ยึดครองเวลส์ได้ค่ะตัวปราสาทเนี่ยเป็นป้อมปราการที่แข็งแรงมากๆแล้วก็ตั้งอยู่บริเวณจุดยุทธศาสตร์เพราะว่ามองออกไปเห็นทะเลเห็นน้ำนะคะใครที่จะเข้ามายึดเห็นแน่นอนค่ะที่สำคัญที่ปราสาทแห่งนี้เป็นจุดที่ใช้แต่งตั้งตำแหน่ง Prince of Wales หรือว่าเจ้าชายแห่งเวลส์ด้วยค่ะซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเจ้าชายแห่งเวลส์ก็ต้องเป็นคนเวลส์ใช่ไหมคะแต่หลังจากที่มีการกบฏเกิดขึ้นที่ปราสาทแห่งนี้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1ก็เลยไม่ไว้ใจคนเวลส์อีกต่อไปแล้วก็แต่งตั้งคนอังกฤษเนี่ยมาเป็นเจ้าชายแห่งเวลส์เพื่อปกครองเวลส์แทนค่ะแล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะในสมัยหลังๆเนี่ยที่นี่จะเป็นที่สถาปนา Prince of Wales นะคะรวมไปถึงเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ Prince of Wales คนปัจจุบันด้วยถ้าใครเป็นแฟนคลับเจ้าหญิงไดอาน่าจะรู้ว่าไดอาน่าเป็น Princess of Wales นะจ๊ะฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมือง Llandudno อะไรสักอย่างนะเป็นภาษาเวลส์อ่านไม่ได้จริงๆนะคะก็เมืองนี้เป็นเมืองที่สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นเมืองตากอากาศที่ดีที่สุดในยุโรปฝั่งตะวันตกเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเมืองที่เหมือนกับคนจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่าคนแถวนี้มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะและที่สำคัญเป็นที่ที่เราสามารถมาติ่งวรรณกรรมอังกฤษเรื่องหนึ่งได้ด้วยเรื่องนั้นคิดว่าเป็นเรื่องไหนคะไหนลองกดไปทายตรงนี้ก่อนอย่าโกงนะทายหรือยังถ้าอยากรู้คำตอบแล้วนะคะไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับวรรณกรรมเรื่องไหนค่ะนี่ไงเราสามารถเฉลยได้ด้วยรูปปั้นรูปนี้เลยนะคะเห็นแล้วนึกออกกันไหมผู้ชายใส่หมวกท็อปแฮทแบบนี้แล้วก็กระต่ายอยู่ตรงนี้ใช่เลยมันคือ Alice in Wonderland ค่ะอยากรู้ไหมคะว่าเมืองนี้เกี่ยวข้องยังไงกับ Alice in Wonderland ตอนที่ผู้แต่งเรื่อง Alice in Wonderland เนี่ยแต่งขึ้นมาแน่นอนว่าต้องมีแรงบันดาลใจใช่ไหมคะเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากคนจริงๆเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงชื่อว่า Alice นาง Alice คนนี้เขาแค่เคยมาพักตากอากาศแถวนี้แหละเพราะมันเป็นเมืองตากอากาศชื่อดังใช่ไหมก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านอยู่ในเมืองนี้เลยค่ะดังนั้น Alice ก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นั่นแหละแล้วก็ผู้เขียนเรื่อง Alice in Wonderland เนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับครอบครัวนี้ก็เลยน่าจะมีโอกาสได้มาที่เมืองนี้ด้วยนะคะดังนั้นที่เมืองแห่งนี้ก็เลยมีอนุสาวรีย์แมดแฮตเตอร์ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญใน Alice in Wonderland อยู่นั่นเองค่ะพอเรารู้แล้วว่ามันเป็นเมืองของ Alice in Wonderland เราก็ต้องเติมเต็มความติ่งของตัวเองนะคะด้วยการไปซื้อแมปนี้มาในราคา 2.99 ปอนด์นะคะเฮ้ยในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะคะอยู่ข้างหลังอยู่เลยนี่คือรูปปั้น Alice in Wonderland หรือว่า Alice Lindell ตัวจริงนะคะนางมาที่นี่ครั้งแรกตอน8 ขวบแล้วก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวมาพักผ่อนอีสเตอร์ที่นี่ค่ะกระต่ายขาวที่พูดว่า Amlet จากเรื่อง Alice in Wonderland มันอยู่ตรงนี้แล้วเป็นตัวที่2ที่เราหาเจอเลยนะคะเป็นคุณกระต่ายที่ถือนาฬิกาซึ่งเป็นกระต่ายตัวแรกที่อลิซเห็นแล้วก็วิ่งตามไปทำให้เข้าอยู่ใน Wonderland นั่นเองค่ะคือแผนที่อลิซเนี่ยมันบังคับให้เราเดินเที่ยวทั่วเมืองเพื่อที่จะให้เราได้เห็นอะไรสวยๆงามๆตอนนี้ถนนที่เดินอยู่เขาเรียกชื่อเล่นนะว่า Lovers Walk ถนนคู่รักใช่ไหมนี่มาเดินกับอะไรมาเดินกับกล้องเลยค่ะตั้งกล้องของตัวเองคือตุ๊กตาเด็กอ้วน2คนที่มันชอบเถียงกันใน Alice in Wonderland จริงๆแล้วอะคิดว่าเมืองเนี้ยเขาตั้งใจเอาตุ๊กตา Alice มาตั้งรอบเมืองเพื่อที่จะให้เราเดินไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆคือไม่อยากให้เราอยู่แค่ริมทะเลแค่นั้นแหละจริงๆมันมีจุดสวยๆเยอะแยะเช่นจุดชมวิวบนเนี้ยที่เราพาเดินขึ้นมาก็สวยนะแต่ถ้าไม่มีตุ๊กตานี้ก็คงไม่ถอขึ้นมานะคะเราก็ยังตามหาจุดต่างๆจากเรื่อง Alice in Wonderland กันต่อไปนะคะอย่างเช่นตรงนี้นี่เราเจอกระต่ายสีขาวแล้วนะเฮ้
ตรงนี้ที่เรามาเจอนะคะก็เป็นโต๊ะน้ำชาปาร์ตี้น้ำชาของอลิซใช่ไหมที่โด่งดังนะจ๊ะก็น่าจะจบครบสมบูรณ์แล้วสำหรับเมืองอลิซอินวันเดอร์แลนด์นะคะจริงๆมีอีกหลายจุดแต่ว่าไปไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยไปเมืองถัดไปดีกว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเรายังอยู่ในเวลส์นะคะแต่ตอนนี้เราข้ามมาอยู่ที่เขาเรียกว่า Snowdon Cambridge อะไรสักอย่างเอาเป็นว่าที่นี่มันเป็นภาษาเวลส์เพราะฉะนั้นไม่มีความสามารถในการออกเสียงอะไรเลยทุกครั้งที่จะพูดอะไรก็ตามต้องเดินไปถามเขาว่า how do you pronounce this place อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะที่นี่จะเป็นรถรางนะคะที่เราสามารถนั่งขึ้นไปชมวิวบนภูเขาสูงข้างบนนั้นได้นะคะก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะจ๊ะลงมาจากยอดเขาแล้วซึ่งแบบว่าข้างบนพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่สามารถอธิบายอะไรได้นะคะจริงๆอยากรู้ไหมทำไมเราต้องมาเวลทั้งที่แบบบอกว่าจะมาตามรอยหนังตามรอยวรรณกรรมต่างๆใช่ไหมจริงๆแล้วแถวเนี้ยค่ะเป็นที่มาของนิทานเรื่องหนึ่งที่ดังมากๆนั่นก็คือเรื่องอาร์เธอร์กับอัศวินโต๊ะกลมนั่นเองถามว่าอาร์เธอร์เป็นคนเวลหรอก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากค่ะเพราะว่ามันยังไม่มีเวลยังไม่มีอังกฤษยังไม่มีอะไรเลยไอยอดเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปมันเป็นที่ที่เชื่อว่ามียักษ์ตนหนึ่งพยายามจะมาฆ่าคิงอาร์เธอร์แล้วคิงอาร์เธอร์สู้กลับแล้วก็ฆ่ายักษ์ตนนั้นตายนะคะแล้วก็ฝังร่างเอาไว้ใต้แผ่นหินนั่นแหละที่เราขึ้นไปยืนถ่ายรูปนั่นแหละค่ะแอบให้ดูอันนี้ก่อนเป็นหินของอังกฤษนี่เขาเรียกว่าหินสเลทคือถ้าใครมาเที่ยวอังกฤษจะเห็นว่าแทบจะทุกที่ในประเทศนี้เลยนะชอบมีกำแพงอย่างเงี้ยตั้งอยู่ในที่สุดนะคะเราก็เดินมาถึงปราสาทแล้วเห็นปราสาทข้างหลังนั่นไหมขาวจั๊วไปกับท้องฟ้าจุดหนึ่งที่ทำให้ต้องยอมปีนปราสาทขึ้นมาข้างบนนะคะเพราะว่าดิวทัศน์รอบปราสาทนั่นเองปราสาทเนี่ยมันชอบตั้งอยู่บนที่สูงใช่ไหมสาเหตุเพราะว่ามันจะได้มองไปได้รอบๆสมัยก่อนอาจจะมีประโยชน์ด้านการทหารแต่สมัยปัจจุบันมันมีประโยชน์ด้านอย่างนี้นี่แหละด้านการถ่ายรูปนี่แหละค่ะออกจากปราสาทมาไม่นานนะคะเราก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับกษัตริย์อาร์เธอร์จริงๆแถวนี้เพราะว่าลงมานิดเดียวมาที่ริมทะเลสาบปุ๊บเราจะเจอกับบึ้มดาบ Excalibur ขนาดมหึมาเลยที่ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่แบบพูดถึง King Arthur นะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่อังกฤษแล้วจริงๆซึ่งเมืองที่เราอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเมืองนี้เลย Stratford upon Avon นะคะมีความสุขกับการพูดชื่อเมืองขึ้นเยอะหลังจากที่พูดอะไรไม่รู้เรื่องมาหลายวันนะเห็นอนุสาวรีย์ตรงนั้นไหมนั่นล่ะค่ะเป็นอนุสาวรีย์เชคสเปียร์เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองเกิดของวิลเลียมเชคสเปียร์ซึ่งเป็นกวีชื่อดังที่แต่งวรรณกรรมเอกของโลกมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่แหละค่ะด้านหลังนี้เลยนะบ้านเกิดของวิลเลียมเชคสเปียร์บ้านแบบบ้านจริงๆเลยนะคะอย่างข้างหลังนี้ตึกที่เห็นยาวๆอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Shakespeare School Room and Guild Hall นะคะก็คือเป็นสถานที่ที่เชคสเปียร์มาเรียนหนังสือต่างๆเพื่อฝึกหัดจนกระทั่งได้กลายเป็นคนเขียนบทละครที่โด่งดังอันดับต้นๆของโลกในที่สุดค่ะเห็นด้านหลังนั้นไหมคะใช้เสียงไม่ค่อยได้แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในโบสถ์ชื่อว่า Holy Trinity Church นะคะเป็นที่ฝังศพของวิลเลียมเชคสเปียร์นั่นเองก็มีทั้งวิลเลียมเชคสเปียร์แล้วก็ภรรยาของเขาถูกฝังอยู่คู่กันตรงบริเวณหน้าไม้กางเขนนะคะก็สำหรับเมืองเชคสเปียร์นะคะก็มีประมาณนี้นะคะใครที่เรียนเกี่ยวกับวิลเลียมเชคสเปียร์ชื่นชอบวรรณคดีอังกฤษต่างๆก็ลองมาเที่ยวได้นะคะน่าจะอินกับบทละครต่างๆมากขึ้นมาแล้วกันค่ะไปที่ต่อไปกันดีกว่าเสียงดังนิดนึงเพราะว่าออกจากต่างจังหวัดเข้ามาที่ลอนดอนแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ Victoria and Albert Museum นะคะซึ่งข้างในเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ด้าน Decorative Art มั้งรู้สึกนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เลยเพื่อเติมเต็มความติ่งถึงขีดสุดอย่างที่หลายคนรู้อยู่เป็นติ่งซีรีส์ The Crown ใช่ไหมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของควีนอลิซาเบธที่2ใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยมาที่ Buckingham Palace ซึ่งโชคดีมากที่ตอนนี้เขามีเปิดให้เข้าไปทัวร์ด้านในได้ด้วยแต่ว่าด้านในห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายอะไรเลยนะคะแต่ถ้าใครมานี่ก็อยากให้ลองดูคุ้มมากจริงเพราะข้างในสวยมากเป็นหนึ่งในไม่กี่วังในโลกใบนี้นะคะที่ยังใช้งานได้อยู่จริงตามจุดประสงค์ที่สร้างวังขึ้นมาเลยนะคะตอนนี้ออกมาเดินอยู่ที่ถนนเส้นหนึ่งเห็นแถวนั่นไหมเพราะว่าเรากำลังจะไปที่หนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆเลยถนนที่วิวเดินอยู่ตรงนี้นะคะชื่อว่า Baker Street นั่นเองใช่เลยนี่คือบ้านของ Sherlock Holmes นะคะ
เห็นแถวนั้นไหมเราจะไม่ฝ่าฝูงชนเข้าไปข้างในเนาะ Hello ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Warner Brothers Studio นะคะหรือว่า Harry Potter ทุกวันนั่นเองแต่ว่าด้วยความติ่งของวิวที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่คลิปนี้มันน่าจะยาวมากๆและมากๆถ้าเราเติมแฮร์รี่เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกนะคะดังนั้นขอแยกไปอีก1คลิปแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันวันหลังนะจ๊ะตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่โคเฟนการ์เด้นซึ่งไม่ได้มาตามรอยอะไรแค่มาเดินดูถนนเก๋ๆเฉยๆที่มันมีอะไรมาโชว์มากมายนะคะซึ่งจริงๆแล้วว่าต่อให้คลิปยาวขนาดนี้แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ครบเลยดังนั้นเร็วๆนี้วิวจะกลับมาที่ประเทศอังกฤษอีกรอบนะคะแล้วก็คราวนี้จะมาอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควรรอติดตามในอนาคตนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นคลิปนี้แบบอัดแน่นมากแล้วก็ยังไม่พอนะจ๊ะเป็นไงบ้างคะทริปติ่งๆของวิวตามไปติ่งกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเชอร์ล็อกโฮมส์บ้านเชคสเปียร์ตามโลเคชั่นเดอะคราวน์ซึ่งจากทริปนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่วิวได้เรียนรู้ค่ะแล้วอยากจะมาบอกทุกคนคือในทริปนี้มันมีหลายจังหวะมากๆที่เพื่อนของวิวเนี่ยแยกไปที่จุดอื่นแล้วทำให้วิวต้องเดินทางคนเดียวค่ะแต่ในเวลาที่วิวอยู่คนเดียวที่ต่างประเทศนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่วิวได้รื้อฟื้นภาษาอังกฤษมากที่สุดเลยเพราะว่าเราได้คุยกับคนต่างชาติที่เขาเป็นเจ้าของภาษาจริงๆนะคะนี่แหละเป็นวิธีเรียนภาษาที่ดีที่สุดคือเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศท่ามกลางสังคมที่เขาใช้ภาษานั้นๆได้พูดกับเจ้าของภาษาจริงๆแล้วก็อย่าไปกลัวอย่าไปอายค่ะถ้าใครมีโอกาสนะคะอยากให้ลองหาชาวต่างชาติแล้วก็พูดคุยกับเขาเป็นประจำดูค่ะแต่ทีเนี้ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นยาวๆใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็หาโอกาสค่อนข้างยากนิดนึงนะจริงๆแล้วคลิปนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนจากเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่าเว็บไซต์ Cambly ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่จะให้เราได้พูดคุยกับชาวต่างชาติแบบจริงๆคือตอนแรกวิวก็เฉยๆนะคะแต่ว่าแน่นอนจะเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังเนี่ยก็ต้องไปลองเล่นเองพอไปลองเล่นเองนะคะบอกเลยว่าติดเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษโดยที่เราไม่ต้องไปอยู่ต่างประเทศค่ะอย่างวิวเนี่ยแม้ว่าจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศบ้างแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปตลอดเวลาและได้ใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลาดังนั้นช่วงไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบพูดติดขัดคิดไม่ทันบ้างอะไรบ้างดังนั้นถ้ามันมีหนทางสักหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้พูดภาษาอังกฤษทุกวันเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ดีเลยค่ะซึ่ง Cambly เนี่ยนะคะเป็นเว็บไซต์ที่เขาเนี่ยจะนำเอาชาวต่างชาติเป็นเจ้าของภาษาจริงๆคือเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักจริงๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกาออสเตรเลียหรือว่าอังกฤษนะคะมานั่งสแตนด์บายรอเรา24ชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็ให้เราสามารถโทรเข้าไปคุยกับชาวต่างชาติเหล่านั้นได้นะคะเราก็จะสามารถเลือกเมามอยกับชาวต่างชาติได้ว่าเราจะคุยหัวข้ออะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีเรียสแบบเราจะคุยเรื่องภาวะโลกร้อนกันหรือว่าเราจะคุยเรื่องสัพเพเหระดินฟ้าอากาศกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่วิวยอมรับตรงๆเลยว่ากำลังใช้ฝึกภาษาอังกฤษอยู่เพราะว่ามันสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลาเลยไงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็กดโทรออกก็เหมือนมีติวเตอร์ส่วนตัวที่เราสามารถฝึกพูดด้วยได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเราเลือกได้ด้วยนะว่าวันนี้เราจะคุยกับติวเตอร์คนไหนอะไรยังไงทีนี้ถ้าใครอยากลองใช้แอปพลิเคชันนี้หรือว่าเว็บไซต์นี้นะคะสามารถเข้าไปใช้ได้เลยค่ะวิวลงลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วและที่สำคัญนะคะวิวมีโค้ดมาแจกค่ะสามารถใช้โทรได้15นาทีเลยทีเดียวนะคะลองเข้าไปใช้ดูก่อนส่วนถ้าใครลองเข้าไปใช้แล้วติดใจนะคะสามารถใช้โค้ดนี้อีกโค้ดหนึ่งนะคะเข้าไปสมัครคอร์สไหนก็ได้นะคะจะได้ลดราคาทั้งหมด 10% เลยทีเดียวแอบกระซิบบอกตรงนี้นะว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่ได้ใช้เพื่อการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใช้ฝึกพูดเพื่อแบบไปเม้ามอยอะไรอย่างเดียวแต่สามารถเลือกหัวข้อเพื่อฝึกสอบพูดใน TOEFL IELTS หรือจะเลือกหัวข้อแบบฝึกสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเลือกฝึกภาษาอังกฤษเพื่อจุดประสงค์ไหนก็ไปลองใช้กันดูได้ค่ะรับรองว่าดีนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้วิวคิดว่ายาวพอสมควรแล้วนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Hi my name is Will Hi, nice to meet you, Hugh. My name is Maria. Hi Maria. Have you ever read a book named Wannacadi Thai Digest? I'm afraid I haven't. What's it about? It's a book about Thai literature, fun fact about Thai literature, and I think you have to read it. I have to read it? It's all in Thai. Yeah. Wow, maybe I should learn some Thai. You should take a course in Thai language, and you can read this book. Just try it. Do you think it would be easy for me to learn Thai? It's not that easy as Thai language is quite hard for foreigner, but it's worth it to study Thai just to read Wannacadi Thai Digest. Wow, I should learn like a whole language to read one book. Yeah, it's worth it. Do you think I can learn Thai in 1 year? Maybe
a year or 2 years Every day I will wake up and I will think of your book, and that will be my goal. That's all I want to tell you so bye bye see you when you can read วรรณคดีไทย Digest bye